สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้มาชวนทำเมนูสุขภาพดีๆนะคะและทำง่ายประหยัดเงินนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะกับเมนูนะคะซุปเห็ดเข็มทองนะคะไก่สับคีโตนะคะเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะหั่นนะคะในส่วนของแครอทนะคะให้เป็นลูกเต๋าค่ะตามด้วยหั่นเห็ดเข็มทองเป็นท่อนๆนะคะประมาณ2ท่อนนะคะหั่นต้นหอมเป็นท่อนๆนะคะตอกไข่นะคะ1ฟองตีไข่ให้แตกหลังจากนั้นเอาไก่สับลงไปใส่ลงไปนะคะและตามด้วยแครอทนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันไปตั้งน้ำกันค่ะตั้งน้ำจนเดือดนะคะใส่ผงปรุงรสคีโตลงไป1ช้อนชาค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะเราเอาเห็ดเข็มทองลงไปเลยค่ะพอเห็ดเข็มทองเดือดนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะค่อยเทไข่นะคะที่พักไว้เมื่อกี้ลงไปคนตลอดเวลานะคะมันจะได้เป็นซุปที่ใสและสวยมากๆเลยนะคะตามด้วยนะคะปรุงรสด้วยนะคะซีอิ๊วขาวคีโตค่ะใส่ต้นหอมนะคะที่หั่นท่อนไว้นะคะเห็ดเข็มทองนะคะไก่สับคีโตค่ะบอกเลยว่าเมนูนี้นะคะทำง่ายนะคะและที่สำคัญประหยัดเงินมากๆลองไปทำกันดูนะคะเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักและก็ทานคีโตทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ